หลานเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเจ้าแมวที่ดูเย่อหยิ่งรักสันโดษถึงได้เปลี่ยนท่าทีมาคลอเคลียเหมือนเราเป็นโลกทั้งใบของมันความลับนี้มันซ่อนอยู่ในสัญชาตญาณอันลึกซึ้งที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกมันเชียวนะวันนี้ยายมะลิคนนี้จะถอดรหัสให้หลานฟังเองว่าอาการแบบไหนกันแน่ที่บอกว่าเจ้าแมวตัวแสบเขามองว่าหลานไม่ใช่แค่เจ้าของแต่คือแม่ผู้ให้กำเนิดและเป็นที่พึ่งพิงหนึ่งเดียวในหัวใจของมันสัมผัสแห่งความรักและพันธสัญญาบนอุ้งเท้าหลานเคยสังเกตไหมเวลาที่เรานั่งพักผ่อนสบายๆแล้วเจ้าแมวเหมียวเดินเข้ามาหามันไม่ได้แค่มาขอนอนด้วยนะแต่มันเริ่มใช้อุ้งเท้านุ่มๆของมันกดลงบนตัวเราสลับซ้ายขวาอย่างเป็นจังหวะเหมือนคนกำลังนวดแป้งหรือทำขนมปังยังไงอย่างนั้นแหละคนโบราณเขาเรียกท่าทางนี้ว่าการนวดประจบแต่ในทางลึกซึ้งกว่านั้นสัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดคือ 1. การนวดหรือการทำท่าฝนเล็บลงบนตัวเราท่าทางนี้หลานรู้ไหมว่ามันคือพฤติกรรมตกค้างมาตอนที่มันยังเป็นลูกแมวตัวจ้อยที่หลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมกอดของแม่แมวมันจะใช้เท้าหน้าบีบนวดเต้านมแม่เพื่อกระตุ้นให้น้ำนมไหลออกมาเลี้ยงชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำแบบนี้กับหลานนั่นหมายความว่าในสมองและหัวใจดวงน้อยๆของมันเขารู้สึกปลอดภัยอย่างที่สุดเหมือนได้ย้อนกลับไปอยู่ในจุดที่อุ่นใจที่สุดในชีวิตอีกครั้งมันคือการประกาศก้องโดยไม่ต้องใช้เสียงว่าหลานคือแม่ที่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำและมอบความอบอุ่นให้มันเสมอมายายจำได้ว่าสมัยก่อนตอนยายยังสาวๆยายมีแมววิเชียรมาศตัวหนึ่งชื่อเจ้าแต้มมันชอบมานวดที่หน้าตักยายทุกคืนก่อนนอนยายก็สงสัยว่ามันจะนวดทำไมนักหนาแต่พอมานึกดูดีๆวันไหนที่ยายเหนื่อยจากการไปทำนามาทั้งวันพอเจ้าแต้มมานวดให้ความเหนื่อยมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะหลานมันเหมือนสื่อถึงกันได้ว่าขอบใจนะที่ดูแลกันความเชื่อโบราณเขายังบอกอีกว่าแมวที่ชอบนวดเจ้าของคือแมวที่นำโชคลาภมาให้เพราะมันกำลังนวดเอาสิ่งอัปมงคลออกจากตัวเราและนวดเอาสิริมงคลเข้ามาแทนที่เป็นกุศโลบายที่คนเฒ่าคนแก่เขาใช้สอนลูกหลานให้เมตตาต่อสัตว์เพราะถ้าเรายิ่งรักมันก็ยิ่งมอบพลังงานดีๆให้เราแต่หลานต้องเข้าใจนะว่าบางครั้งเล็บคมๆของมันอาจจะทิ่มแทงเราบ้างแต่นั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดที่แมวตัวหนึ่งจะให้ได้มันยอมเปิดเผยด้านที่อ่อนแอที่สุดและสัญชาตญาณวัยเด็กที่สุดให้กับคนที่มันไว้วางใจเท่านั้นลองนึกภาพตามยายนะในความเงียบสงัดของค่ำคืนมีเพียงเสียงกรนเบาๆของแมวที่ดังก้องอยู่ในอกขณะที่มันนวดเราสลับไปมาเสียงนั้นแหละคือบทเพลงแห่งความสุขที่แม่แมวและลูกแมวใช้สื่อสารกันมันคือความผูกพันที่ก้าวข้ามขอบเขตของเผ่าพันธุ์ไปแล้วหลานจงภูมิใจเถิดว่าในสายตาของสัตว์ที่ขึ้นชื่อว่าเข้าถึงยากที่สุดชนิดหนึ่งหลานได้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่สุดในโลกของมันไปเสียแล้วและพฤติกรรมการนวดนี้ยังเชื่อมโยงไปถึงความลับอีกอย่างหนึ่งที่แมวมักจะทำเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของในตัวเราซึ่งมันจะน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมเมื่อหลานได้รู้ว่าทำไมมันถึงชอบเอาของแปลกๆมาวางที่ปลายเท้าเราบ่อยๆของขวัญจากพรานป่าสู่มือแม่หลังจากที่มันนวดจนพอใจแล้วหลานอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ตกใจจนเกือบขวัญบินใช่ไหมล่ะวันดีคืนดีตื่นมาตอนเช้าเปิดประตูออกมาเจอจิ้งจกบ้างแมลงสาบบ้างหรือแม้แต่หนูตัวจ้อยที่มันไปล่ามาได้วางแหมะอยู่หน้าห้องนอนหรือบางทีก็คาบมาวางให้ข้างๆหมอนเลยทีเดียวอย่าเพิ่งไปดุไปตีมันเชียวนะหลานเพราะนี่คือสัญญาณที่2การนำของขวัญหรือเหยื่อมาให้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ยืนยันว่ามันมองหลานเป็นแม่ของมันอย่างเต็มตัวในป่ากว้างหรือในสัญชาตญาณดั้งเดิมแม่แมวมีหน้าที่สอนลูกล่าเหยื่อเมื่อลูกแมวยังเล็กแม่จะคาบเหยื่อที่ตายแล้วหรือกึ่งตายกึ่งเป็นมาให้ลูกฝึกหัดแต่พอแมวมาอยู่กับคนมันสลับบทบาทกันนะหลานมันเห็นว่าหลานน่ะช่างเป็นแม่ที่อ่อนแอเหลือเกินในสายตามันล่าหนูก็ไม่เป็นจับแมลงก็ไม่ได้มันเลยเกิดความกตัญญูและเป็นห่วงกลัวว่าแม่คนนี้จะอดตายมันเลยต้องออกไปสำแดงฝีมือการเป็นพรานป่าคาบของขวัญที่มันคิดว่าดีที่สุดและมีค่าที่สุดมามอบให้เพื่อเป็นการตอบแทนค่าน้ำนมค่าข้าวสุกที่หลานเลี้ยงดูมันมาคนโบราณเขาถือว่าแมวที่คาบสัตว์หรือสิ่งของมาให้เจ้าของคือแมวที่รู้คุณคน
และเป็นแมวที่จะนำพาความมั่งคั่งมาสู่บ้านเรือน เพราะมันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มันสามารถหามาเผื่อแผ่คนในบ้านได้ยายเคยเห็นแมวของเพื่อนบ้านคนหนึ่งมันไม่ได้คาบสัตว์นะแต่มันชอบไปคาบใบไม้แห้งสวยๆหรือบางทีก็คาบถุงพลาสติกของคนอื่นมาวางให้เจ้าของดูประหนึ่งเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่านั่นแหละคือหัวใจของมันพยายามจะบอกว่าดูสิแม่ฉันเก่งไหมฉันหาของกินมาฝากแม่แล้วนะการถอดรหัสพฤติกรรมนี้ทำให้เราเห็นว่าแมวมีความกตัญญูที่แสดงออกในแบบของสัตว์นักล่ามันไม่ได้ประจบด้วยคำพูดแต่มันแสดงออกด้วยการกระทำที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของมันเองทุกครั้งที่หลานเห็นของขวัญเหล่านั้นแม้จะรู้สึกแหยงแค่ไหนก็ตามให้ลองลูบหัวมันเบาๆและเอ่ยชมมันสักนิดเถอะเพราะนั่นคือการเสริมสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นไปอีกขั้นเมื่อมันรู้สึกว่าสิ่งที่มันทำให้แม่ภูมิใจมันจะยิ่งรักและปกป้องหลานมากขึ้นไปอีกแต่ความรักของแมวไม่ได้จบอยู่แค่การหาของมาให้เท่านั้นนะหลานพฤติกรรมต่อมาที่ยายจะเล่าให้ฟังน่ะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารทางสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆหลานเคยสังเกตไหมเวลาเจ้าเหมียวนั่งจ้องหน้าเรานิ่งๆแล้วค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆเหมือนคนกำลังง่วงนอนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยท่าทางนั้นแหละคือรหัสลับที่ลึกซึ้งที่สุดอย่างหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่ามันยอมรับในตัวเราอย่างหมดใจแต่ก่อนที่ยายจะเฉลยเรื่องสายตานั้นยายอยากให้ลองนึกดูว่าเคยไหมที่อยู่ดีๆเจ้าเหมียวก็เดินเข้ามาแล้วเอาหัวแข็งๆของมันมาโขกที่ขาเราเบาๆจนเราเกือบล้มสัมผัสอุ่นจากหน้าผากรอยประทับแห่งความเป็นเจ้าของนั่นแหละหลานเอ้ยสัญญาณที่ 3การใช้หัวโขกหรือเอาแก้มมาถูไถตัวเราหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าการเอาหัวชนนั่นแหละแต่อย่าไปจำคำเมืองนอกเขาเลยบ้านเราเรียกง่ายๆว่าการแสดงความเป็นเจ้าของด้วยกลิ่นหลานสังเกตดูสิเวลาเจ้าเหมียวเดินเข้ามาหามันไม่ได้แค่เดินผ่านไปเฉยๆนะแต่มันจะเอาหน้าผากแข็งๆของมันมาโขกที่หัวเข่าเราบ้างที่แขนเราบ้างหรือถ้าเรานั่งอยู่บนพื้นมันก็จะโขกเข้าที่หน้าเราเลยก็มีท่าทางแบบนี้ถ้าเป็นคนทำใส่กันก็คงดูเหมือนจะหาเรื่องชวนทะเลาะใช่ไหมล่ะแต่สำหรับแมวแล้วมันคือการมอบตำแหน่งยอดคุณแม่ให้เราอย่างเป็นทางการเชียวนะคนโบราณเขาช่างสังเกตเขาบอกว่าที่บริเวณหน้าผากแก้มและซอกหูของแมวเนี่ยมันมีต่อมกลิ่นลึกลับซ่อนอยู่เป็นกลิ่นที่มนุษย์เราดมไม่ได้หรอกหลานแต่มันคือรหัสลับของพวกมันเวลาที่มันเอาหน้ามาถูไถเรามันกำลังป้ายกลิ่นเฉพาะตัวของมันลงบนตัวเราเพื่อบอกกับแมวตัวอื่นๆทั่วปฐพีว่าคนนี้แม่ข้าใครอย่าแตะมันคือการประกาศอาณาเขตของความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่สัตว์ตัวเล็กๆจะทำได้ยายจำได้ว่าสมัยก่อนตอนยายยังเด็กยายเคยเห็นแมวไทยสีสวัสดตัวหนึ่งของทวดมันไม่เคยยอมให้ใครอุ้มเลยนะแต่กับทวดคนเดียวเท่านั้นที่มันจะยอมเดินเข้ามาชนหัวด้วยทุกเช้าทวดบอกว่านั่นแหละคือการที่มันมารับขวัญและฝากตัวเป็นลูกหลานในเรือนในทางกุศโลบายโบราณเขาว่ากันว่าการที่แมวมาคลอเคลียแบบนี้เป็นการช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราด้วยนะเพราะแมวเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวต่อพลังงานมากวันไหนที่เราไปเจอเรื่องร้ายๆนอกบ้านมาพอกลับมาถึงเรือนแล้วเจ้าเหมียวมาถูไถขาเรานั่นแหละมันกำลังช่วยดูดซับความหม่นหมองในใจเราออกไปแล้วแทนที่ด้วยกลิ่นอายแห่งความสุขและความปลอดภัยของมันมองว่าหลานคือที่พักพิงเป็นเสาหลักของบ้านที่มันสามารถฝากชีวิตไว้ได้หลานลองนึกดูสิในโลกที่กว้างใหญ่และน่ากลัวสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆการที่มันกล้าเอาอวัยวะที่สำคัญที่สุดอย่างหัวมาชนกับเรามันคือการแสดงความไว้ใจอย่างหาที่สุดไม่ได้มันรู้ว่าหลานจะไม่ทำร้ายมันรู้ว่ามือคู่นี้แหละที่จะคอยลูบหัวปลอบประโลมมันในยามที่เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหรือในยามที่หมาข้างบ้านเห่ากันโชคพฤติกรรมนี้จึงไม่ใช่แค่การอ้อนธรรมดาแต่มันคือรอยประทับตราของโลกที่บอกว่าแม่คือโลกทั้งใบของผมนะจ๊ะแต่ความรักของมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การสัมผัสทางกายหรอกนะหลานพอยายพูดเรื่องหัวชนแล้วยายก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของหน้าต่างของหัวใจหลานเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเจ้าเหมียวถึงได้นั่งจ้องหน้าเรานิ่งๆจ้องเสียจนเราเขินเลยทีเดียวท่าทางนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของสัญญาณถัดไปที่ยายอยากจะบอกให้หลานรู้
มนตราแห่งดวงตาและการบอกรักอย่างไร้เสียงมาต่อกันที่เรื่องดวงตากลมโตของพวกมันบ้างนะหลานสัญญาณที่ 4การจ้องตาแล้วค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆท่าทางนี้แหละที่ยายอยากให้หลานจดจำไว้ให้มั่นเพราะในโลกของสัตว์นักล่าการจ้องตากันตรงๆนานๆมันหมายถึงการท้าทายหรือการเตรียมตัวจะเข้าจู่โจมแต่สำหรับแมวที่มองว่าหลานเป็นแม่ของมันกฎเกณฑ์นี้จะถูกทำลายทิ้งไปทันทีหลานเคยเห็นเวลาเจ้าเหมียวนอนพังภาพอยู่บนตู้เสื้อผ้าหรือขดตัวอยู่บนโซฟาไหมมันจะชอบส่งสายตาละห้อยมาทางเราพอเราสบตามันปุ๊บมันจะไม่หลบตานะแต่มันจะค่อยๆหรี่ตาลงจนปิดสนิทแล้วก็ลืมตาขึ้นมาใหม่ช้าๆท่าทางเหมือนคนกำลังง่วงนอนสุดขีดนั่นแหละคนโบราณท่านสอนยายมาว่านั่นคือการส่งยิ้มด้วยดวงตาหรือที่บางคนเขาเรียกว่าการจุมพิษผ่านสายตามันคือการบอกรักที่ละเมียดละไมที่สุดโดยไม่ต้องเอ่ยปากสักคำเดียวทำไมยายถึงบอกว่านี่คือสัญญาณของความเป็นแม่น่ะเหรอก็เพราะว่าการที่สัตว์ตัวหนึ่งยอมหลับตาลงต่อหน้าเรามันหมายความว่ามันยอมวางการป้องกันตัวเองลงทั้งหมดมันรู้สึกปลอดภัยขนาดที่ว่าต่อให้มันหลับตาอยู่หลานก็จะไม่ทำอันตรายมันแน่นอนนี่คือความเชื่อใจระดับสูงสุดที่ลูกมีให้แม่เหมือนทารกที่หลับตาพริ้มตอนดูดนมแม่นั่นแหละหลานเอ๋ยมันคือช่วงเวลาที่หัวใจสองดวงจูนเข้าหากันได้อย่างประหลาดยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าเวลาเห็นแมวทำแบบนี้ให้เราทำกลับคืนไปให้มันด้วยนะค่อยๆหลับตาลงช้าๆส่งความเมตตาผ่านสายตาไปให้มันจะรับรู้ได้ทันทีว่าอ๋อแม่ก็รักหนูเหมือนกันนะความสัมพันธ์แบบนี้แหละจะทำให้แมวอยู่ติดบ้านไม่หนีไปเที่ยวไหนไกลเพราะมันรู้ว่าที่นี่มีคนที่คุยกับมันรู้เรื่องผ่านภาษาใจในสมัยก่อนยายเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับแมวของหลวงปู่ท่านหนึ่งท่านว่าแมวตัวนี้ฉลาดนักเวลาท่านนั่งกรรมฐานเจ้าแมวก็จะมานั่งข้างๆแล้วคอยทำท่าหลับตาช้าๆแบบนี้ใส่ท่านประจำท่านบอกว่ามันคือการสื่อสารทางจิตชนิดหนึ่งที่แสดงถึงความเคารพและความผูกพันอันบริสุทธิ์การที่แมวทำแบบนี้กับหลานแสดงว่าหลานเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมีเมตตาธรรมสูงจนสัตว์สัมผัสได้และยกย่องให้เป็นผู้ปกครองเหนือหัวใจของมันแต่หลานรู้ไหมว่านอกจากดวงตาที่ทรงเสน่ห์แล้วเสียงที่มันเปล่งออกมาก็มีความลับซ่อนอยู่ไม่แพ้กันปกติแมวคุยกันเองมันไม่ค่อยร้องเมี้ยวๆใส่กันหรอกนะแต่มันจะเก็บเสียงนี้ไว้ใช้กับคนเท่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นมันมีเสียงหนึ่งที่ลึกลับกว่าเสียงเมี้ยวเป็นเสียงที่ดังอยู่ข้างในอกของมันเวลาที่มันอยู่ใกล้ๆเราหลานเคยได้ยินเสียงครึดๆเหมือนเครื่องจักรเล็กๆทำงานในตัวมันไหมล่ะนั่นแหละคือบทเพลงต่อไปที่ยายจะเล่าให้ฟังเสียงเพลงแห่งชีวิตและบทสวดภาวนาของเจ้าเหมียวนั่นแหละหลานรักสัญญาณที่ 5การส่งเสียงครางครืดหรือเสียงกรนในลำคอเมื่อไหร่ก็ตามที่หลานอุ้มมันขึ้นมาพาดบ่าหรือเพียงแค่เอามือไปสัมผัสโดนตัวมันเบาๆแล้วได้ยินเสียงครืดดังสะเทือนออกมาจากซี่โครงของมันนั่นแหละคือบทเพลงแห่งความสุขที่ลึกซึ้งที่สุดในโลกใบนี้เลยนะคนโบราณเขาช่างสังเกตเขาบอกว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงที่แมวใช้สื่อสารทั่วไปแต่มันคือเสียงที่แม่แมวใช้คุยกับลูกแมวตั้งแต่ลืมตาดูโลกได้ไม่กี่วันลูกแมวที่ตายังปิดสนิทหูก็ยังรับเสียงได้ไม่ชัดเจนมันจะรับรู้ถึงความรักและความปลอดภัยของแม่ผ่านแรงสั่นสะเทือนนี้แหละการที่เจ้าเหมียวทำเสียงแบบนี้ใส่หลานมันคือการประกาศความจริงอันยิ่งใหญ่ว่าในตอนนี้ในวินาทีนี้มันกำลังรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่สุดเหมือนเด็กทารกที่ได้นอนหนุนอกแม่แล้วได้ยินเสียงหัวใจแม่เต้นเป็นจังหวะมันเป็นเสียงที่บอกว่าฉันไว้ใจเธอที่สุดฉันรักเธอที่สุดและฉันรู้สึกปลอดภัยที่สุดเมื่อมีเธออยู่ข้างๆยายจำได้ว่าสมัยยายยังสาวมีแมวสีสวัสดตัวหนึ่งชื่อเจ้าทองมันชอบมานอนบนอกยายเวลาที่ยายไม่สบายพอเสียงกรนของมันดังขึ้น
ยายรู้สึกเหมือนความเจ็บไข้ได้ป่วยมันทุเลาลงอย่างประหลาดเลยนะหลาน นักปราชญ์สมัยก่อนเขาเชื่อกันว่าเสียงกรนของแมวคือเสียงสวดมนต์ให้เจ้าของนะเป็นกุศโลบายที่สอนให้คนเราเมตตาสัตว์เพราะเมื่อเรามีจิตเมตตาเสียงสั่นสะเทือนที่นุ่มนวล นั้นจะช่วยปลอบประโลมจิตใจที่วุ่นวายของเราให้สงบลงได้ในความเงียบสงัดของบ้านไม้โบราณเสียงครืดครืดนี้แหละที่เป็นเพื่อนคลายเหงาชั้นดีมันบอกให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้แต่เรายังมีชีวิตเล็กๆชีวิตหนึ่งที่เทิดทูนเราเป็นดั่งเทพเจ้าเป็นดั่งแม่ผู้ให้กำเนิดหลานลองสังเกตดูสิเวลาที่มันกรนบางทีมันจะหลับตาพริ้มไปด้วยนั่นแหละคือสภาวะที่มันถอดวางความระแวดระวังทุกอย่างทิ้งไปสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ต้องคอยระวังภัยตลอดเวลาถูกแทนที่ด้วยความอุ่นใจที่ได้อยู่ใกล้หลานมันรู้ว่าตราบใดที่แม่ยังอยู่ตรงนี้จะไม่มีพยันตรายใดๆกล้ำกายมาถึงมันได้เลยนี่คือพันธสัญญาทางใจที่ผูกพันกันยิ่งกว่าเลือดเนื้อเสียอีกและยิ่งถ้ามันเดินตามหลานต้อยๆไปทุกที่เพื่อจะส่งเสียงนี้ให้ได้ยินแล้วก็นั้นยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ว่าหลานคือจุดศูนย์กลางของจักรวาลของมันแต่ความผูกพันไม่ได้จบอยู่แค่เสียงในลำคอนะหลานพฤติกรรมถัดไปที่ยายจะเล่าแหละมันทั้งน่าเอ็นดูและบางทีก็ชวนให้เราลำบากใจอยู่ไม่น้อยหลานเคยไหมล่ะจะไปเข้าห้องน้ำก็มีเงาสีขาเดินตามจะไปห้องครัวก็มีหางนุ่มๆมาปัดป่ายขาจนบางทีแทบจะสะดุดล้มท่าทางเดินตามติดแจเหมือนเงาตามตัวแบบนี้แหละคือรหัสลับอีกอย่างที่ยายจะคลายปมให้หลานฟังในลำดับต่อไปเงาแห่งรักที่ก้าวเดินตามรอยเท้าแม่มาว่ากันต่อเรื่องเงาสีขาที่ขยันเดินตามเราซะยิ่งกว่าเจ้าหนี้ตามทวงเงินอีกนะหลานสัญญาณที่ 6การเดินตามติดแจไปทุกหนทุกแห่งไม่ว่าหลานจะขยับตัวไปทางไหนจะลุกจากโซฟาไปหยิบน้ำในตู้เย็นหรือแม้แต่จะเดินเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวเจ้าตัวแสบมันจะต้องรีบสปริงตัวลุกขึ้นมาแล้วเดินหน่วยหน้าตามหลังมาติดๆท่าทางแบบนี้แหละคือพฤติกรรมต้นแบบที่ลูกแมวจะทำกับแม่ของมันในธรรมชาติในป่ากว้างลูกแมวต้องเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากการสังเกตและเดินตามแม่ไปทุกย่างก้าวเพื่อไม่ให้พลัดหลงและเพื่อรับการปกป้องจากพยันตรายเมื่อมันมองว่าหลานคือแม่มันจึงไม่อยากจะละสายตาไปจากหลานเลยแม้แต่วินาทีเดียวสำหรับมันแล้วหลานคือผู้นำทางคือแหล่งความรู้และคือความปลอดภัยที่เคลื่อนที่ได้มันไม่ได้ตามเพื่อจะขออาหารเสมอไปหรอกนะแต่มันตามเพราะมันอยากมีส่วนร่วมในชีวิตของหลานอยากรู้ว่าแม่ทำอะไรอยู่หรอแม่ไปไหนน่ะหนูไปด้วยคนนะคนโบราณเขาเปรียบเปรยไว้ว่าแมวที่เดินตามเจ้าของคือแมวทหารเสือมันกำลังทำหน้าที่อารักขาเรานะหลานมันจะคอยดูซ้ายดูขวาให้เราเสมอแม้ว่าในบ้านเราจะไม่มีเสือสิงกระทิงแรดที่ไหนแต่มันก็ยังอยากจะทำหน้าที่ลูกที่ดีที่คอยระแวดระวังภัยให้แม่ยายเคยมีแมวตัวหนึ่งชื่อเจ้าขามมันเดินตามยายไปจนถึงท่าน้ำทุกเช้าพอยายลงไปอาบน้ำมันก็จะนั่งรอที่หัวบันไดไม่ไปไหนจนกว่ายายจะขึ้นมานั่นแหละคือความจงรักภักดีที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้วการที่มันชอบตามเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยหลานอย่าไปรำคาญมันเลยนะเพราะในสายตาของแมวห้องน้ำคือที่ที่อันตรายที่สุดเพราะมันเป็นที่ที่แม่ต้องถอดเกราะป้องกันตัวและสัมผัสกับน้ำที่แมวส่วนใหญ่ไม่ชอบมันเลยเป็นห่วงกลัวว่าแม่จะจมน้ำตายหรือได้รับอันตรายมันเลยต้องขอนั่งเฝ้าหน้าประตูหรือเดินวนเวียนอยู่ข้างๆเพื่อให้แน่ใจว่าแม่ของมันยังปลอดภัยดีอยู่พฤติกรรมนี้สะท้อนถึงระดับความผูกพันที่สูงมากนะหลานเพราะแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระและชอบสันโดษการที่มันยอมสละเวลาพักผ่อนนอนกลางวันเพื่อมาเดินตามเรามันคือการบอกว่าการได้อยู่ใกล้ๆเธอมีค่ากว่าการนอนหลับบนเบาะนุ่มๆเสียอีกหลานลองนึกดูสิมีใครในโลกนี้บ้างที่จะดีใจทุกครั้งที่เห็นเราลุกเดินและเดินตามเราโดยความเต็มใจแบบนี้บ้างล่ะถ้าไม่ใช่โลกที่รักแม่สุดหัวใจแต่ความน่ารักของมันยังไม่หมดแค่นี้นะพอยายพูดเรื่องการเดินตามแล้วยายก็นึกถึงอีกท่าทางหนึ่งที่แมวชอบทำเวลาที่มันอยากจะบอกรักเราอย่างสุดซึ้งมันคือท่าทางที่ดูตลกแต่แฝงไปด้วยความหมายที่ทำให้คนเป็นแม่แมวต้องใจอ่อนโยบยาบหลานเคยเห็นไหมเวลาที่มันเดินเข้ามาหาแล้วจู่ๆก็ล้มลงตึงทิ้งตัวนอนหงายโชว์พุงกะทินุ่มๆให้เราดูท่าทางนี้แหละคือยอดปรารถนาของคนรักแมวเลยล่ะหลานเอ๋ยความไว้วางใจที่มอบให้
ผ่านพุงนุ่มและแผ่นหลัง ต่อจากที่ยายเกริ่นไว้เมื่อครู่ในหลานที่ว่าเจ้าเหมียวชอบเดินมาดักหน้าแล้วก็ลุ้มตัวลงนอนหงายท้องตึงใส่เรานั่นแหละสัญญาณที่ 7การนอนหงายโชว์พุงและยอมให้สัมผัสส่วนท้องนี่คือสุดยอดแห่งการแสดงความรักที่ลึกซึ้งที่สุดเลยนะหลานรู้ไหมในโลกของสัตว์ป่าหรือสัญชาตญาณสัตว์นักล่าอย่างแมวหน้าท้องคือจุดที่อ่อนแอที่สุดและอันตรายที่สุดเพราะมันเป็นที่รวมของอวัยวะสำคัญทั้งหมดถ้าถูกศัตรูโจมตีที่พุงนั่นหมายถึงชีวิตเลยนะคนโบราณเขาถึงบอกว่าแมวจะไม่มีวันหงายท้องให้ใครดูสุ่ม4สุ่ม5เด็ดขาดเว้นแต่ว่ามันจะรู้สึกปลอดภัยแบบ 100%การที่มันทำแบบนี้กับหลานมันกำลังจะบอกว่าแม่จ๋าหนูเชื่อใจแม่ที่สุดในโลกเลยนะหนูรู้ว่าแม่จะไม่มีวันทำร้ายหนูแน่นอนมันเหมือนเด็กทารกที่นอนดิ้นไปมาบนเบาะแล้วรอให้แม่มาหยอกล้อนั่นแหละจ้ะยายจำได้ว่าเจ้าด่างแมวที่บ้านยายสมัยก่อนมันชอบมาทำท่านี้ตรงชานเรือนเวลาที่ยายทำกับข้าวเสร็จพอยายวางมือจากสากตำน้ำพริกแล้วไปเกาพุงให้มันนะมันจะคลางคลืดอย่างมีความสุขเสียงนั้นมันฟ้องเลยว่ามันอิ่มใจแค่ไหนแต่หลานต้องระวังหน่อยนะบางทีพอมันหงายท้องโชว์แล้วเราไปจับพอมันตกใจหรือมันหมั่นเคี้ยวมันอาจจะเอาขาหลังมาถีบปั่นมือเราบ้างนั่นไม่ใช่การทำร้ายนะหลานแต่มันคือการชวนเล่นแบบที่ลูกแมวเล่นกับแม่แมวในรังนั่นแหละมันเป็นกุศโลบายที่ธรรมชาติสร้างมาเพื่อให้ลูกแมวได้ฝึกฝนกล้ามเนื้อและการป้องกันตัวโดยมีแม่เป็นคู่ซ้อมที่ไว้ใจได้ที่สุดการที่หลานกลายเป็นคู่ซ้อมของมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าในสายตาของมันหลานคือแม่ผู้ให้การเรียนรู้และปกป้องมันได้ทุกอย่างอยากให้หลานสังเกตอีกนิดว่าเวลาที่มันนอนหงายท้องเนี่ยหูมันจะผึ่งลำตัวจะผ่อนคลายไม่มีการระแวดระวังภัยรอบข้างเลยเพราะมันรู้ว่าตราบใดที่แม่นั่งอยู่ตรงนี้จะไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือหมาที่ไหนเข้ามาทำร้ายมันได้มันคือการมอบชีวิตไว้ในกำมือของหลานอย่างแท้จริงความผูกพันที่แน่นแฟ้นแบบนี้แหละที่คนโบราณเขาถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้เลี้ยงเพราะสัตว์ที่ได้รับความรักจนถึงขั้นยอมเปิดเผยจุดอ่อนที่สุดย่อมจะนำพาสิ่งดีๆและพลังงานที่บริสุทธิ์มาสู่บ้านเรือนนั้นๆเสมอแล้วหลานเคยสังเกตไหมล่ะพอเราเกาพุงให้มันจนพอใจแล้วเจ้าเหมียวบางตัวมันจะเริ่มทำสิ่งที่ดูเหมือนจะสกปรกในสายตาคนทั่วไปแต่มันคือการทำความสะอาดที่เปี่ยมไปด้วยมนตราแห่งรักมันจะเริ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ใช้ลิ้นสักๆของมันเลียไปตามมือตามแขนของเราท่าทางแบบนี้แหละที่ยายจะเล่าให้ฟังต่อว่ามันสำคัญยังไงมนตราแห่งเรียวลิ้นสากและการประทับตราความเป็นลูกมาถึงเรื่องลิ้นของเจ้าเหมียวกันบ้างนะหลานสัญญาณที่ 8การเลียและแต่งขนให้กับเราหลานเคยรู้สึกสากๆเวลาเจ้าเหมียวมาเลียที่มือหรือหน้าบ้างไหมล่ะคนไม่รู้เขาก็อาจจะคิดว่ามันหิวหรือมันได้กลิ่นกับข้าวติดมือเรามาแต่จริงๆแล้วในทางความเชื่อและพฤติกรรมสัตว์การเลียคือการรับขวัญและการสร้างกลุ่มก้อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งเลยเชียวนาในธรรมชาติแม่แมวจะใช้ลิ้นเลียตัวให้ลูกแมวตั้งแต่เกิดเพื่อทำความสะอาดและเพื่อกระตุ้นให้ลูกแมวรู้สึกตัวและหายใจได้คล่องแคล่วการเลียคือการส่งผ่านความรักและความอาทรที่สัมผัสได้จริงเมื่อแมวโตขึ้นมันจะยังคงพฤติกรรมนี้ไว้เพื่อใช้กับสมาชิกในครอบครัวที่มันรักที่สุดเท่านั้นการที่มันยอมใช้ลิ้นสักๆของมันเลียตามผิวหนังของหลานนั่นหมายความว่ามันเห็นหลานเป็นแมวตัวใหญ่ที่เป็นแม่ของมันกำลังช่วยแต่งเนื้อแต่งตัวให้หลานเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าเราสองคนคือพวกเดียวกันนะคนโบราณเขาเปรียบเปรยไว้ว่าลิ้นแมวเหมือนแปลงลงอาคมนะหลานเวลาที่มันเลียเรามันกำลังช่วยขจัดสิ่งไม่ดีหรือเสนียดจันไรออกจากตัวเราเป็นการทำความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจยายเคยเห็นคนสมัยก่อนเวลาจะออกไปทำธุระสำคัญถ้าแมวที่บ้านมาเดินเลียมือเลียเท้าท่านจะถือเป็นนิมิตหมายอันดีว่าวันนี้จะทำอะไรก็ราบรื่นเพราะลูกสมุนสีขามันช่วยปัดเป่าอุปสรรคให้
ตั้งแต่ยังไม่ก้าวพ้นประตูบ้านยิ่งไปกว่านั้นการเลียยังเป็นการฝากกลิ่นของมันไว้บนตัวหลานด้วยนะเป็นกลิ่นที่ลึกซึ้งกว่าการเอาหัวมาโขกเสียอีกเพราะมันคือน้ำลายที่กลั่นออกมาจากร่างกายของมันเองมันต้องการจะบอกแมวตัวอื่นๆหรือสัตว์ตัวอื่นๆว่าแม่คนนี้ฉันดูแลอยู่ใครห้ามมายุ่งเป็นการประกาศอาณาเขตแห่งรักที่ละเมียดละไมที่สุดหลานลองคิดดูสิสัตว์ที่รักสะอาดนักหนาอย่างแมวยอมเสียน้ำลายและเวลามานั่งเลียเราเนี่ยมันต้องรักเราขนาดไหนถ้าวันไหนหลานเหนื่อยๆมาแล้วเจ้าเหมียวมานั่งข้างๆค่อยๆเลียมือหลานไปเรื่อยๆให้หลานหลับตาแล้วรับสัมผัสนั้นไว้นะมันคือการบำบัดทางจิตใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดมันเหมือนได้ยินเสียงมันกระซิบว่าแม่จ๋าเหนื่อยไหมหนูอยู่ตรงนี้แล้วนะหนูจะช่วยดูแลแม่เองความผูกพันระดับนี้มันก้าวข้ามความเป็นเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงไปไกลแล้วแต่มันคือจิตวิญญาณที่เกื้อกูลกันแต่หลานรู้ไหมนอกจากสัมผัสจากลิ้นแล้วเจ้าเหมียวยังมีวิธีสื่อสารที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกโดยเฉพาะเวลาที่มันอยากจะเรียกเราให้หันไปมองหรืออยากจะอ้อนเอาอะไรสักอย่างมันจะใช้น้ำเสียงที่มันไม่เคยใช้กับแมวตัวไหนในโลกเลยเสียงนั้นแหละคือรหัสลับบทต่อไปที่ยายกำลังจะคลายปมให้ฟังในตอนหน้านะหลานสำเนียงอ้อนออนและบทสนทนาที่มีแค่เราที่รู้ใจมาว่ากันด้วยสัญญาณที่ 9การส่งเสียงร้องด้วยโทนเสียงพิเศษเพื่อสื่อสารกับเราหลานเคยสังเกตไหมว่าเวลาเจ้าเหมียวมันร้องคุยกับแมวตัวอื่นนอกบ้านเสียงมันจะฟังดูน่ากลัวขมขวัญหรือไม่ก็นิ่งเงียบใส่กันไปเลยแต่พอเดินเข้ามาหาหลานในห้องนอนน้ำเสียงของมันจะเปลี่ยนไปทันทีมันจะกลายเป็นเสียงเมี้ยวที่แหลมเล็กนุ่มนวลหรือบางตัวก็ทำเสียงสั้นๆทีๆเหมือนกำลังชวนคุยเรื่องลมฟ้าอากาศนั่นแหละคนโบราณท่านสอนยายว่าแมวเป็นสัตว์ที่ฉลาดเป็นกรดมันรู้ว่ามนุษย์อย่างเราสื่อสารด้วยเสียงมันเลยพยายามเลียนแบบเสียงของทารกหลานรู้ไหมว่านักปราชญ์สมัยก่อนท่านสังเกตเห็นว่าคลื่นเสียงที่แมวใช้เรียกเจ้าของเนี่ยมันมีความถี่ใกล้เคียงกับเสียงลูกน้อยร้องไห้โยเยหาแม่ที่สุดเลยนะนี่คือสัญชาตญาณที่มันขุดขึ้นมาใช้เพื่อให้หลานรู้สึกเอ็นดูและอยากจะปกป้องดูแลมันทันทีที่ได้ยินในสมัยที่ยายยังเป็นสาวน้อยยายเคยเลี้ยงแมวสีสวาทตัวหนึ่งชื่อเจ้าสายหยุดมันมีเสียงร้องที่ไม่เหมือนใครเลยนะเวลาที่ยายกลับจากโรงเรียนมันจะวิ่งมาหาแล้วส่งเสียงร้องแง้วเบาๆ 2-3 ครั้งยายสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ได้ร้องเพราะหิวแต่มันร้องเพราะมันดีใจที่ได้เห็นหน้าแม่ของมันอีกครั้งพฤติกรรมนี้คือการที่มันยอมสลัดความเย่อหยิ่งแบบแมวผู้ใหญ่ทิ้งไปแล้วยอมกลับไปเป็นลูกแมวตัวจ้อยที่โหยหาความรักจากแม่ตลอดเวลาหลานลองตั้งใจฟังดูสิเวลาที่หลานคุยกับมันแล้วมันส่งเสียงตอบรับกลับมาเป็นระยะนั่นแหละคือการที่มันเห็นหลานเป็นที่พึ่งทางใจอย่างที่สุดมันพยายามจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ด้วยการสื่อสารที่ลึกซึ้งที่สุดเท่าที่มันจะทำได้มันไม่ใช่แค่การขอข้าวขอน้ำหรอกนะแต่มันคือการบอกเล่าความรู้สึกผ่านสำเนียงที่มันประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อหลานคนเดียวในโลกยิ่งถ้าวันไหนหลานเงียบไปแล้วมันเดินมานั่งจ้องหน้าแล้วร้องเรียกหาด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนจะถามว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะนั่นแหละคือสุดยอดแห่งความรักแล้วหลานเอ้ยมันคือการที่มันยอมรับว่าหลานคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันและมันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหลานเช่นกันความผูกพันที่สื่อสารกันด้วยเสียงอ่อนๆแบบนี้แหละที่จะนำไปสู่ความเชื่อใจขั้นสูงสุดที่แม้แต่ในยามที่วิญญาณของเราล่องลอยอยู่ในโลกแห่งความฝันมันก็ยังอยากจะตามไปคุ้มครองพันธสัญญาในนิทราการและการอารักขาจิตวิญญาณพอพูดถึงเรื่องโลกแห่งความฝันหลานเคยสังเกตไหมว่าทำไมเจ้าเหมียวตัวแสบถึงต้องมาขอนอนด้วยทุกคืนสัญญาณที่ 10การเลือกที่จะนอนหลับเคียงข้างหรือนอนทับบนตัวเรานี่แหละคือการยืนยันว่ามันมองหลานเป็นแม่ที่แท้จริงเพราะในธรรมชาติของสัตว์ป่าช่วงเวลาที่นอนหลับคือช่วงที่พวกมันอ่อนแอและเสี่ยงต่อพยันตรายที่สุดคนโบราณท่านมีความเชื่อที่ลึกซึ้งมากนะหลาน
ท่านว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีสัมผัสที่ 6 สามารถมองเห็นสิ่งที่สายตามนุษย์มองไม่เห็น และในยามที่เราหลับขวัญหรือวิญญาณของเราอาจจะอ่อนแอลงการที่แมวมานอนขดตัวอยู่ข้างๆหรือนอนทับบนอกเรานั่นแหละคือการที่มันทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองมันยอมเสียสละช่วงเวลาพักผ่อนของมันเพื่อคอยระแวดระวังภัยให้แม่ของมันทำไมมันต้องเลือกมานอนบนตัวเราล่ะนอกจากความอบอุ่นที่มันได้รับจากร่างกายเราแล้วมันยังอยากได้ยินเสียงหัวใจของหลานเต้นด้วยนะเหมือนตอนที่มันเป็นลูกแมวตัวน้อยนอนเบียดเสียดอยู่กับอกแม่แมวนั่นแหละเสียงหัวใจเต้นของหลานคือบทเพลงที่ทำให้มันรู้สึกอุ่นใจที่สุดมันจะรู้สึกว่าตราบใดที่มันยังสัมผัสได้ถึงจังหวะชีวิตของแม่มันก็สามารถหลับตาลงได้อย่างสนิทใจยายจำได้ว่าสมัยก่อนบ้านเราเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูงเวลากลางคืนลมพัดโกรกจนบางทีก็รู้สึกหนาวสั่นแต่ถ้าวันไหนเจ้าทองแมวตัวโปรดของยายมานอนเบียดอยู่ที่ข้างหมอนยายจะรู้สึกอบอุ่นไปถึงหัวใจเลยนะมันเหมือนเรามีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดคอยดูแลอยู่ใกล้ๆกุศโลบายโบราณท่านสอนไว้ว่าแมวที่ชอบนอนกับเจ้าของคือแมวที่คอยช่วยแบกรับเคราะห์กรรมแทนเรานะหลานเพราะมันรักเรามากจนยอมเป็นโล่กำบังให้ทุกอย่างพฤติกรรมนี้ยังสะท้อนถึงความรักที่บริสุทธิ์ใจที่สุดด้วยเพราะมันไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆในขณะที่มันหลับมันแค่อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มันรักที่สุดเท่านั้นหลานลองคิดดูสิสัตว์ที่รักอิสระและชอบไปไหนมาไหนตัวเดียวอย่างแมวยอมลดทิฐิและยอมผูกมัดตัวเองไว้กับเราในทุกๆคืนมันคือการบอกว่าที่ไหนที่แม่ที่นั่นคือบ้านที่ปลอดภัยที่สุดของผมความสัมพันธ์ที่แสนอบอุ่นในยามนิทรานี้ยังส่งผลต่อไปถึงพฤติกรรมตอนที่มันตื่นด้วยนะหลานโดยเฉพาะการแสดงออกผ่านส่วนที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอะไรอย่างหางของมันแต่หลานรู้ไหมว่าหางแมวนี่แหละคือลายเซ็นแห่งความรักที่มันจะใช้เขียนลงบนตัวหลานเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าสายสัมพันธ์ของแม่โลกคู่นี้มันมั่นคงเพียงใดธงชัยแห่งความรักและรหัสลับรูปคำถามหลานเคยสังเกตไหมเวลาที่หลานเดินกลับเข้าบ้านมาเหนื่อยๆแล้วเจ้าเหมียววิ่งมารับที่ประตูสิ่งแรกที่หลานจะเห็นไม่ใช่แค่หน้าตาบ้องแบ้วของมันนะแต่คือหางของมันนั่นแหละสัญญาณที่11การตั้งหางตรงและม้วนปลายหางเป็นรูปคำถามหรือการใช้หางพันรอบขานี่คือท่าทางที่บ่งบอกถึงความปีติยินดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เหมือนคนเราเวลาดีใจแล้วโบกมือไหวๆนั่นแหละหลานเอ้ยแต่สำหรับแมวที่มองว่าหลานคือแม่การตั้งหางตรงแน่วแล้วม้วนปลายจริมนิดๆเหมือนเครื่องหมายคำถามมันคือการบอกว่าแม่จ๋าหนูดีใจที่สุดเลยที่แม่กลับมาหนูรอแม่ทั้งวันเลยนะในตำราดูลักษณะแมวของคนโบราณท่านให้ความสำคัญกับหางมากนะหลานแมวที่หางยาวเรียวและขยับไหวอย่างมีจังหวะเวลาเจอเจ้าของท่านว่าเป็นแมวที่นำโชคลาภมาให้เพราะมันเป็นสัตว์ที่มีจิตใจเบิกบานพลังงานดีๆจากตัวมันจะแผ่กระจายไปทั่วบ้านหลานลองนึกภาพตามยายนะในธรรมชาติเวลาลูกแมวเดินตามแม่แมวในพงหญ้าแม่แมวจะชูหางขึ้นสูงเพื่อให้ลูกๆเห็นเป็นจุดสังเกตไม่ให้พลัดหลงกันดังนั้นเมื่อเจ้าเหมียวชูหางให้หลานเห็นมันกำลังบอกว่าหนูพร้อมจะเดินตามแม่ไปทุกที่แล้วจ้ะและความน่ารักอีกอย่างคือการที่มันเอาหางมาพันแข้งพันขาเราหลานเอ้ยท่านี้มันเหมือนการกอดของคนเรานั่นแหละแต่มันลึกซึ้งกว่าเพราะหางของมันจะสัมผัสกับตัวเราขนก็นุ่มกลิ่นก็ติดตัวมันคือการแลกเปลี่ยนความอบอุ่นและกลิ่นอายของกันและกันยายเคยเห็นเจ้ามณีแมวขาวมณีตัวเก่งของยายสมัยก่อนเวลาที่ยายขัดสมาธินั่งเคี้ยวหมากมันจะชอบเดินวนรอบตัวยายแล้วเอาหางยาวๆของมันพันรอบแขนยายไว้เหมือนมันอยากจะรั้งเราไว้ไม่ให้ลุกไปไหนอยากจะบอกว่าอยู่กับหนูก่อนนะแม่นะกุศโลบายหนึ่งที่คนเฒ่าคนแก่ท่านสอนไว้คือการที่แมวเอาหางมาพันขาเราเป็นการช่วยเตือนสติให้เราอยู่กับเนื้อกับตัวนะหลานเวลาเราเดินรีบๆหรือใจร้อนรุ่มพอมันมาพันขาให้เราช้าลง
มันช่วยให้เราใจเย็นขึ้นสัมผัสที่แผ่วเบาแต่จริงใจนั้นคือยาทิพย์ที่ช่วยปลอบประโลมใจคนเป็นแม่ได้ดีนักเชียวหลานจงภูมิใจเถิดว่าถ้าหางของมันม้วนเป็นรูปคำถามใส่หลานเมื่อไหร่นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าในหัวใจดวงน้อยๆนั้นมีแต่ความรักและความผูกพันที่มีต่อแม่คนนี้อย่างหมดสิ้นแต่หลานรู้ไหมนอกจากหางที่กวัดแกว่งบอกรักแล้วยังมีสัมผัสสุดท้ายที่ถือเป็นความลับสุดยอดที่แมวจะมอบให้กับคนที่มันไว้ใจระดับลมหายใจเดียวกันเท่านั้นมันเป็นสัมผัสที่ใกล้ชิดจนแทบไม่มีช่องว่างให้อากาศไหลผ่านและนั่นคือสัญญาณสุดท้ายที่ยายอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเจ้าเหมียวถึงชอบเอาหน้ามาใกล้เรานักสัมผัสลมหายใจและพันธสัญญาแห่งจิตวิญญาณมาถึงสัญญาณสุดท้ายที่ยายเก็บไว้บอกหลานนะสัญญาณที่12การใช้จมูกมาสัมผัสใบหน้าหรือการแตะที่ริมฝีปากเพื่อสำรวจสัมผัสนี้แหละคือที่สุดของความรักแล้วหลานเอ๋ยหลานเคยไหมล่ะเวลานอนอ่านหนังสือหรือนอนพักผ่อนอยู่ดีๆเจ้าตัวแสบก็กระโดดขึ้นมานั่งบนอกแล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนจมูกเปียกๆของมันแตะเข้าที่จมูกเราหรือบางทีมันก็นิ่งมองเราในระยะประชิดจนเราเห็นเงาตัวเองในตาของมันสัมผัสจมูกต่อจมูกแบบนี้ในโลกของแมวมันคือการทักทายที่ลึกซึ้งที่สุดเป็นการยอมรับสมาชิกในครอบครัวอย่างเป็นทางการคนโบราณท่านว่าแมวเป็นสัตว์ที่จำกลิ่นได้แม่นยำนักการที่มันเอาหน้ามาใกล้เราขนาดนั้นมันไม่ได้แค่มาทักทายนะหลานแต่มันกำลังดมกลิ่นลมหายใจของเราด้วยสัญชาตญาณแม่แมวจะดมลมหายใจลูกเพื่อตรวจดูความเจ็บป่วยหรือความผิดปกติเมื่อมันทำกับเรานั้นแสดงว่ามันห่วงใยสุขภาพของหลานนะมันอยากรู้ว่าแม่สบายดีไหมแม่เหนื่อยหรือเปล่ามันคือการตรวจตราด้วยความรักที่สัตว์ตัวหนึ่งจะพึงมีให้ยายจำได้ว่ามีเรื่องเล่าในเรือนเจ้านายสมัยก่อนแมวไทยโบราณที่เลี้ยงไว้ในวังมักจะชอบมานั่งเฝ้าเจ้าของยามบรรทมและคอยเอาจมูกไปแตะที่แก้มหรือริมฝีปากเบาๆท่านว่านั่นคือการเรียกขวัญนะหลานในความเชื่อไทยเราเชื่อว่าคนเรามีขวัญการที่แมวซึ่งเป็นสัตว์มงคลมาสัมผัสใบหน้ามันเป็นการช่วยคุ้มครองขวัญไม่ให้กระเจิดกระเจิงไปไหนยิ่งถ้ามันทำท่าหลับตาพริ้มตอนจมูกแตะกันนะนั่นแหละคือวินาทีที่วิญญาณของแม่กับลูกได้สื่อสารกันอย่างสมบูรณ์ที่สุดการที่มันกล้ายื่นหน้าเข้ามาในระยะประชิดขนาดนี้หมายความว่ามันไม่มีความระแวงในตัวหลานเลยแม้แต่น้อยหน้าเป็นส่วนที่บอบบางที่สุดของแมวเหมือนกันนะการที่มันเอาเข้ามาใกล้ขนาดที่หลานจะงับมันได้หรือทำอะไรมันก็ได้แต่มันก็ยังทำนั่นคือความภักดีที่เหนือกว่าคำพรรณนาใดๆมันยอมรับว่าหลานคือผู้ให้ชีวิตคือผู้ปกป้องและคือแม่ที่มันจะฝากลมหายใจไว้ด้วยตลอดไปทั้ง12สัญญาณที่ยายเล่ามานี้หลานลองไปสังเกตเจ้าเหมียวที่บ้านดูนะว่าเขามีอาการกี่อย่างยิ่งเยอะก็ยิ่งบอกได้ว่าสายสัมพันธ์ของหลานกับเขานั้นมันแน่นแฟ้นเพียงใดแต่ยายจะบอกความลับอีกอย่างนะหลานเอ๋ยการที่เราจะได้รับความรักที่บริสุทธิ์แบบนี้จากแมวเราเองก็ต้องทำหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์ด้วยไม่ใช่แค่ให้อาหารหรือที่อยู่อาศัยแต่คือการเข้าใจธรรมชาติของเขาด้วยเพราะบางครั้งการเป็นแมวบ้านในยุคนี้มันก็มีเรื่องชวนให้เครียดหรือเจ็บป่วยได้ง่ายๆเหมือนกันนะพูดถึงเรื่องสุขภาพของเจ้าตัวแสบแล้วยายก็นึกขึ้นได้ว่าพักนี้หลานได้สังเกตไหมว่าเจ้าเหมียวที่บ้านมีอาการแปลกๆหรือเปล่าเพราะในตอนต่อไปยายจะเล่าถึงเรื่องลางสังหรณ์และลางบอกเหตุที่แมวมักจะแสดงออกมาเวลาที่บางอย่างในบ้านกำลังจะเปลี่ยนไปซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับความปลอดภัยของทั้งแมวและทั้งคนในบ้านเลยทีเดียวเชียวนะหลานเอ๋ยในตำราไทยโบราณเขาไม่ได้มองว่าแมวเป็นแค่สัตว์ที่จับหนูได้เก่งอย่างเดียวนะแต่เขาเชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีขวัญที่แข็งแกร่งและไวต่อพลังงานมากที่สุดชนิดหนึ่งเมื่อมันส่งสัญญาณทั้ง12อย่างที่ยายเล่าไปไม่ว่าจะเป็น 1. การนวดไปจนถึง 12. การใช้จมูกมาสัมผัสใบหน้านั่นหมายความว่าขวัญของเจ้าแมวกับขวัญของหลานได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วคนโบราณท่านว่าไว้ว่าแมวที่รักแม่ของมันมากๆมันจะทำตัวเป็นยันเป็น
หรือเครื่องรางที่มีชีวิตคอยทำหน้าที่ปัดเป่าเสนียดจันไรที่อาจจะกลายเข้ามาในบ้านเรือน ลองนึกภาพตามยายนะในคืนที่เดือนดับสนิทสนมไปด้วยความเงียบสงัดบางครั้งหลานอาจจะรู้สึกขนลุกสู้ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุหรือรู้สึกกระสับกระส่ายเหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นจ้องมองอยู่ถ้าตอนนั้นเจ้าเหมียวที่ปกติจะนอนขี้เกียจกลับลุกขึ้นมานั่งตัวตรงหูผึ่งแล้วเดินมานั่งขวางหน้าหลานไว้หรือเดินมาคลอเคลียที่ขาอย่างผิดปกตินั่นแหละหลานเอ๋ยมันกำลังทำหน้าที่ลูกกตัญญูที่คอยเป็นโล่ป้องกันพลังงานไม่ดีให้กับแม่ของมันอยู่มันจะใช้พลังงานที่บริสุทธิ์ในตัวมันเข้าข่มสิ่งชั่วร้ายเพราะมันรู้ว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปโลกของมันก็พังทลายลงเช่นกันยายเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคุณทวดท่านหนึ่งท่านมีแมวสีสวาทที่รักท่านมากทุกครั้งที่มีแขกแปลกหน้าที่มีใจไม่บริสุทธิ์มาเยือนเรือนเจ้าแมวตัวนี้จะเดินไปนั่งจ้องหน้าแขกนั้นนิ่งๆแล้วส่งเสียงขู่เบาๆในลำคอเหมือนจะเตือนว่าอย่ามาทำอะไรแม่ของฉันนะนี่แหละคือสัญชาตญาณการปกป้องที่ลึกซึ้งที่สุดเมื่อมันเห็นหลานเป็นแม่มันจะก้าวข้ามความกลัวตามธรรมชาติและพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกอย่างเพื่อรักษาความสงบสุขของหลานเอาไว้ความผูกพันระดับนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือบุญสัมพันธ์ที่สร้างกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนกุศโลบายของคนเฒ่าคนแก่ที่สอนให้เราเมตตาแมวก็เพราะท่านรู้ว่าสัตว์ชนิดนี้มีคุณวิเศษในการปรับสมดุลธาตุในบ้านนะหลานวันไหนที่หลานกลับมาด้วยความเครียดสะสมหัวใจร้อนรุ่มเหมือนไฟสุมทรวงพอยายเห็นเจ้าเหมียวเดินเข้ามา 3. ใช้หัวโขกหรือเอาแก้มมาถูไถที่มือหลานเบาๆหลานจะสังเกตได้ว่าความโกรธหรือความทุกข์มันจะค่อยๆจางไปนั่นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่มันคือการถ่ายเทพลังงานลบออกจากตัวหลานผ่านสัมผัสของมันยอมแบกรับความไม่สบายใจของแม่ไว้กับตัวมันเองเพื่อให้แม่กลับมามีรอยยิ้มได้อีกครั้งแต่หลานรู้ไหมว่าในความเข้มแข็งที่มันแสดงออกเพื่อปกป้องเราตัวมันเองก็มีมุมที่เปราะบางเหลือเกินโดยเฉพาะยามที่สภาพแวดล้อมในบ้านเปลี่ยนไปหรือยามที่ใจของแม่มีความทุกข์ระทมอย่างหนักเจ้าเหมียวมันจะรับรู้ได้ไวเสียยิ่งกว่าเครื่องจับความสั่นสะเทือนเสียอีกและนั่นจะนำไปสู่พฤติกรรมบางอย่างที่ถ้าหลานไม่สังเกตให้ดีหลานอาจจะมองข้ามเสียงเตือนภัยเล็กๆที่มันกำลังพยายามบอกว่าแม่จ๋าหนูรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนะคลื่นเสียงที่มองไม่เห็นและการจูนใจให้ตรงกันมาต่อกันที่เรื่องความไวต่อความรู้สึกนะหลานรักหลังจากที่หลานเข้าใจแล้วว่ามันคือเกราะคุ้มครองคราวนี้ยายจะเล่าถึงเรื่องสายใยแห่งความเงียบที่เชื่อมระหว่างหลานกับเจ้าเหมียวเอาไว้หลานเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาหลานแอบร้องไห้คนเดียวในห้องเงียบๆเจ้าแมวที่ดูเหมือนจะสนใจแต่เรื่องนอนกลับเดินเข้ามาหาแล้วมานั่งข้างๆคอยเอาตัวมาเบียดหรือการเลียและแต่งขนให้กับเราอย่างใจเย็นทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันยังนอนหลับปุ๋ยอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้านแท้ๆนั่นเป็นเพราะว่าแมวที่เห็นหลานเป็นแม่มันจะจูนคลื่นหัวใจของมันเข้ากับหลานตลอดเวลาสัญญาณที่ 9การส่งเสียงร้องด้วยโทนเสียงพิเศษที่มันใช้คุยกับหลานน่ะจริงๆแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการสื่อสารเท่านั้นแต่สิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือมันสามารถรับรู้ถึงกลิ่นของอารมณ์ได้นะหลานในทางวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเขาอาจจะบอกเป็นเรื่องของสารเคมีในร่างกายมนุษย์ที่เปลี่ยนไปตามอารมณ์แต่คนโบราณเขาจะบอกว่าแมวมันเห็นน้ำใจคนเมื่อหลานเศร้าใจของหลานจะหม่นแสงลงเจ้าเหมียวที่รักหลานจะรู้สึกกระวนกระวายใจทันทีมันจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อดึงหลานกลับมาสู่ความสุขไม่ว่าจะเป็นการคาบของเล่นมาวางไว้ให้หรือการทำท่าทางตลกๆให้หลานดูนี่คือความพยายามของลูกที่อยากให้แม่สบายใจยายจำได้ว่าตอนที่ยายเสียคุณตาไปใหม่ๆยายเศร้าจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเจ้าทองแมวของยายมันไม่ยอมไปไหนเลยนะหลานมันจะนั่งเฝ้าข้างๆยายตลอดเวลาคอยส่งเสียงร้องเรียกแผ่วเบาทุกครั้งที่เห็นยายเหม่อลอยมันคือการดึงขวัญของยายกลับมาให้อยู่กับร่องกับรอยนั่นแหละแต่ในทางกลับกันนะหลานถ้าวันไหนบรรยากาศในบ้านตึงเครียดมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีคนในบ้านมีจิตใจที่วุ่นวาย
เจ้าเหมียวจะเริ่มแสดงอาการแปลกๆออกมา เช่น การไปแอบในที่มืดหรือการมีอาการตื่นตระหนกผิดปกติ นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่มันบอกกับแม่ว่าสภาพจิตใจในบ้านตอนนี้มันไม่มั่นคงแล้วนะคนโบราณเขาถือว่าถ้าแมวในบ้านอยู่ไม่เป็นสุขแสดงว่าบ้านนั้นกำลังขาดเมตตาธรรมและความร่มเย็นซึ่งถ้าปล่อยไว้เนิ่นนานไปไม่ใช่แค่แมวที่จะล้มป่วยแต่คนในบ้านก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วยกุศโลบายนี้ช่างแยบขายนักเพราะมันสอนให้คนในบ้านต้องสำรวมกายวาจาใจเพื่อเห็นแก่สัตว์ตัวเล็กๆที่มันรักเราอย่างสุดหัวใจเมื่อเราพยายามทำตัวให้สงบเพื่อให้แมวสบายใจตัวเราเองนั่นแหละที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดเพราะความสงบนั้นจะนำมาซึ่งสติและปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิตดังนั้นการที่เจ้าเหมียวเข้ามา 10. เลือกที่จะนอนหลับเคียงข้างในยามที่เราว้าวุ่นใจมันจึงไม่ใช่แค่การนอนเฉยๆแต่มันคือการปลอบประโลมและการมอบพลังชีวิตคืนกลับให้แม่ของมันหลานจงจำไว้เถิดว่าทุกกิริยาอาการที่มันแสดงออกไปในทางบวกตามสัญญาณทั้ง12ข้อนั้นมันต้องแลกมาด้วยความเอาใจใส่และความเข้าใจจากทางฝั่งเราด้วยนะเพราะความสัมพันธ์แม่ลูกนี้มันเป็นทางสองแพร่งเสมอถ้าหลานอยากให้ความรักนี้ยั่งยืนและอยากให้เจ้าเหมียวอยู่เป็นมิ่งขวัญให้บ้านไปนานๆหลานต้องรู้ใจมันในเรื่องที่ลึกไปถึงธาตุพื้นฐานของร่างกายมันด้วยเพราะในตอนต่อไปยายจะเล่าถึงความลับของการดูแลกายให้สอดคล้องกับใจเพื่อไม่ให้สายใยความรักนี้ต้องสะดุดลงเพียงเพราะเรื่องเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไปพิธีกรรมแห่งความเชื่อใจและการถอดรหัสรอยเท้าสิริมงคลหลานเอ๋ยในเรือนไทยสมัยก่อนการเลี้ยงแมวไม่ใช่แค่การวางถาดข้าวแล้วจบไปนะแต่มันคือการสร้างพิธีกรรมแห่งความรักที่ทำซ้ำๆจนกลายเป็นจังหวะชีวิตของกันและกันหลานรู้ไหมว่าทำไมยายถึงย้ำเรื่องสัญญาณทั้ง12อย่างนักโดยเฉพาะ 1. การนวดและ 11. การตั้งหางตรงและม้วนปลายหางเพราะท่าทางเหล่านั้นคือการตอบสนองต่อความมั่นคงที่หลานมอบให้ในฐานะแม่คนหนึ่งแมวเป็นสัตว์ที่รักความสม่ำเสมอเป็นที่สุดเมื่อไหร่ที่หลานทำกิจวัตรเดิมๆเช่นการตื่นมาลูบหัวเขาก่อนใครเพื่อนในตอนเช้าหรือการนั่งพร่ำบ่นเรื่องราวในใจให้เขาฟังตอนหัวค่ำสัมผัสเหล่านี้แหละคือการร้อยเรียงได้สายสิญจน์แห่งความผูกพันให้แน่นหนาขึ้นทุกวันคนโบราณท่านมีกุศโลบายที่แยบคายเกี่ยวกับการขวัญแมวท่านว่าทุกครั้งที่เราสัมผัสตัวเขาให้เรานึกถึงการส่งต่อพลังงานความเย็นจากใจเราสู่กายเขาเมื่อเขารู้สึกถึงความร่มเย็นจากมือแม่เขาจะยิ่งแสดงสัญญาณ7การนอนหงายโชว์พุงให้เราเห็นบ่อยขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าพื้นที่รอบตัวหลานคืออาณาเขตที่พระภูมิเจ้าที่ประทานพรมาให้แล้วในทางความเป็นจริงทางจิตวิญญาณแมวที่รักแม่ของมันมากๆมันจะพยายามกวาดพลังงานที่วุ่นวายในบ้านด้วยหางของมันหลานลองสังเกตดูเถอะวันไหนที่มีเรื่องว้าวุ่นใจในเรือนเจ้าตัวแสบจะเดินวนรอบขาเราถี่กว่าปกตินั่นคือเขากำลังพยายามดึงดูดความสนใจเพื่อให้เราหยุดความคิดที่ฟุ้งซ่านแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะตรงหน้าเขาการที่เขายอมให้หลานทำกิจวัตรทุกอย่างตั้งแต่การตัดเล็บไปจนถึงการเช็ดหูโดยไม่ขัดขืนหรือแสดงสัญญาณ12การใช้จมูกมาสัมผัสใบหน้าขณะที่เรากำลังปรนนิบัติเขานั่นคือยอดสุดของคำว่าลูกแล้วนะหลานเพราะแมวโดยธรรมชาติเป็นสัตว์ที่มีโลกส่วนตัวสูงและหวงแหนร่างกายยิ่งชีวิตการที่เขาสยบยอมให้หลานสัมผัสทุกส่วนสัตว์นั่นแปลว่าเขามอบชีวิตและวิญญาณไว้ในมือของหลานอย่างสิ้นเชิงอย่าอยากให้หลานรักษาสิ่งนี้ไว้ให้ดีอย่าได้ใช้ความโกรธหรือความรำคาญไปบั่นทอนความเชื่อใจที่เขามีให้เพราะความรู้สึกของแมวนั้นบอบบางเหมือนแก้วเจรไนถ้าแตกร้าวไปแล้วจะประสานให้เหมือนเดิมนั้นยากเย็นแสนเข็ญนักในตำราโบราณยังกล่าวถึงแมวให้คุณว่าไม่ได้ดูที่ลักษณะภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่ดูที่กิริยาตอบสนองต่อผู้เลี้ยงหากแมวตัวใดขยันทำตามสัญญาณทั้ง12ประการที่ยายว่ามาโดยเฉพาะการ2การนำของขวัญหรือเหยื่อมาให้และ5การส่งเสียงคลางคลืดอย่างสม่ำเสมอ
ท่านว่าเป็นนิมิตหมายว่าเจ้าของจะมีโชคลาภวาสนาเพราะสัตว์มงคลเหล่านี้เขารู้จักกตัญญูรู้คุณคนเมื่อเขามีความสุขเขาก็จะแผ่กระจายความสุขนั้นออกมาเป็นพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้านเรือนแต่ก็นั่นแหละหลานเอ๋ยความสุขของเขาต้องเริ่มจากกายที่แข็งแรงและใจที่เบิกบานซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ยายกำลังจะบอกในลำดับต่อไปว่าด้วยเรื่องของการดูแลธาตุในร่างกายของลูกน้อยสีขาให้สมดุลเพื่อที่เขาจะได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้เราไปนานเท่านานการเยียวยาด้วยธาตุธรรมชาติและวิถีแห่งการครองใจเมื่อความรักในใจเบ่งบานแล้วกายหยาบของเจ้าตัวน้อยก็สำคัญไม่แพ้กันนะหลานรักยายสังเกตเห็นว่าสมัยนี้แมวบ้านเราเจ็บป่วยกันง่ายเหลือเกินบางตัวก็ขนร่วงเป็นหย่อมๆบางตัวก็มีกลิ่นปากหรือบางทีก็ถ่ายลำบากจนดูไม่สบายตัวคนโบราณเขาถือว่าถ้าแมวสุขภาพไม่ดีนั่นหมายถึงพลังงานในบ้านเริ่มติดขัดเมื่อเขาไม่สบายเขาก็จะแสดงสัญญาณรักอย่าง 6. การเดินตามติดแจหรือ 10. การเลือกที่จะนอนหลับเคียงข้างได้ไม่เต็มที่เพราะความเจ็บป่วยมันรบกวนจิตใจของเขาจนทำให้เขากลายเป็นแมวที่เสื่องซึมหรือฉุนเฉียวได้ง่ายหลานรู้ไหมว่าปัญหาที่พบบ่อยที่สุดที่ทำให้สายใยระหว่างแม่กับลูกแมวต้องสั่นคลอนคือเรื่องของระบบภายในของเขาโดยเฉพาะการที่เขาได้รับธาตุที่ไม่สมดุลจากอาหารที่กินเข้าไปแมวเป็นสัตว์ที่ธาตุไฟแรงลำไส้เขาสั้นถ้าได้รับของที่ไม่ถูกกับธาตุเข้าไปก็จะเกิดอาการท้องผูกลมในท้องเยอะหรือมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ตามมาซึ่งสิ่งเหล่านี้มันบั่นทอนคุณภาพชีวิตของเขามากยายมักจะบอกลูกหลานเสมอว่าถ้าอยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆให้ทำตัวเป็นแม่ที่คัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเหมือนที่แม่แท้ๆจะเลือกเฉพาะข้าวสุกที่นุ่มและหอมที่สุดให้ลูกกินนั่นแหละในฐานะที่หลานคือแม่ของเขาการเลือกอาหารที่เข้าใจธรรมชาติของแมวอย่างลึกซึ้งจึงเป็นเรื่องสำคัญมากยายแนะนำว่าควรหาอาหารสูตรธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้และบำรุงขนมาให้เขากินนะหลานเพราะอาหารพวกนี้เขาจะคัดสรรวัตถุดิบที่ย่อยง่ายไม่มีการปรุงแต่งด้วยสารเคมีที่รุนแรงเมื่อระบบขับถ่ายเขาดีลมในท้องไม่มีปัญหากลิ่นปากและกลิ่นตัวที่เคยรบกวนใจก็จะหายไปอย่างเป็นธรรมชาติแถมยังช่วยให้ขนของเขานุ่มสลวยงองามน่าสัมผัสเวลาที่เขามาทำสัญญาณ8การเลียและแต่งขนให้กับเราหรือเวลาที่เรากอดเขาเราจะรู้สึกได้ถึงความอิ่มเอมใจที่เห็นเขามีสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกจริงๆการที่เขามีร่างกายที่สดชื่นจะทำให้เขามีพลังงานเหลือเฟือที่จะมาแสดงความรักกับหลานไม่ว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นมา 4. การจ้องตาแล้วค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆหรือการวิ่งมาต้อนรับด้วย 11. การตั้งหางตรงทุกวันการดูแลเรื่องอาหารการกินจึงไม่ใช่แค่เรื่องของโภชนาการแต่มันคือการบอกรักผ่านการกระทำที่สม่ำเสมอเมื่อเขารู้สึกว่าแม่คนนี้ดูแลเขาดีเหลือเกินสัญชาตญาณความจงรักภักดีของเขาก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวจนบางครั้งเขาสามารถรับรู้ถึงอันตรายหรือความเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าได้เพื่อปกป้องแม่ของเขาเรื่องราวของสุขภาพกายที่โยงใยไปถึงพลังเร้นลับนี้ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจมากนะหลานคือเรื่องของบุญสัมพันธ์ที่จะนำพาความเจริญมาสู่ผู้ที่เมตตาสัตว์อย่างแท้จริงซึ่งในตอนหน้ายายจะเล่าให้ฟังถึงความมหัศจรรย์ของผลบุญจากการเลี้ยงแมวด้วยหัวใจและทำไมการแบ่งปันเรื่องราวความรักนี้ถึงเป็นสิ่งที่งดงามในสายตาของครูบาอาจารย์โบราณหลานเอ๋ยในสายตาของคนโบราณการที่สัตว์สักตัวจะยอมเปิดใจและยกให้เราเป็นแม่ของเขานั้นท่านถือเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่ทำร่วมกันมานะไม่ว่าจะเป็น 1. การนวดหรือการทำท่าฝนเล็บลงบนตัวเราที่เปรียบเสมือนการนวดเฟ้นปรนนิบัติผู้มีพระคุณหรือ 2. การนำของขวัญหรือเหยื่อมาให้ที่แสดงถึงความกตัญญูอย่างหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้มันคือการที่เขาพยายามสื่อสารว่าหนูรู้ซึ้งถึงเมตตาที่แม่มอบให้แล้วนะเมื่อหลานกลายเป็นแม่ในหัวใจของเขาแล้วสิ่งที่หลานได้รับคืนมามันไม่ใช่แค่ความน่ารักชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันคือพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ที่
ที่ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาของหลานด้วยนะคนหลาน คนโบราณท่านสอนไว้ว่าบ้านใดที่มีแมวแสดงสัญญาณ 3. การใช้หัวโขกหรือเอาแก้มมาถูไถตัวเรา และ 4. การจ้องตาแล้วค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆอยู่เสมอบ้านนั้นจะร่มเย็นเป็นสุขเพราะสัตว์เหล่านี้เขามีสัมผัสพิเศษในการดูดซับความร้อนรุ่มออกไปยิ่งยามที่เขา 5. การส่งเสียงครางคลืดหรือเสียงกรนในลำคอใส่หลานยายอยากให้หลานระลึกไว้เถิดว่านั่นคือเสียงสวดมนต์ให้แม่แมวมีอายุยืนยาวและมีความสุขความผูกพันที่แน่นแฟ้นเช่นนี้เองที่ทำให้เขาไม่ยอมห่างจากหลานไปไหนไม่ว่าหลานจะขยับตัวไปทางใดเขาก็จะ 6. การเดินตามติดแจไปทุกหนทุกแห่งเหมือนเงาตามตัวและเมื่อถึงยอมพักผ่อนเขาก็จะมอบความไว้วางใจสูงสุดด้วย 7. การนอนหงายโชว์พุงและยอมให้สัมผัสส่วนท้องหรือการทำหน้าที่เป็นนางกำนันคอย 8. การเลียและแต่งขนให้กับเราสิ่งเหล่านี้คือการสะสมบุญบารมีร่วมกันระหว่างมนุษย์และสัตว์หลานจงรู้เถิดว่าเมตตาธรรมที่หลานมอบให้กับชีวิตเล็กๆชีวิตหนึ่งมันจะส่งผลสะท้อนกลับมาเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขและเพราะความรักที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นี่เองที่ทำให้การดูแลเขาให้มีสุขภาพดีจึงเป็นเรื่องสำคัญยายขอย้ำอีกครั้งว่าอาหารสูตรธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้และบำรุงขนคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เขาอยู่แสดงสัญญาณรักกับเราไปได้นานๆเพราะมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นตัวกลิ่นปากและคราบน้ำตาทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรงขนสวยนุ่มสลวยพร้อมที่จะมา 9. การส่งเสียงร้องด้วยโทนเสียงพิเศษเพื่อสื่อสารกับเราให้เราชื่นใจในทุกๆวันเมื่อเขาไม่เจ็บป่วยเขาก็จะมีกำลังที่จะมา 10. การเลือกที่จะนอนรับเคียงข้างหรือนอนทับบนตัวเราเพื่อคุ้มครองเราในยามนิทราและคอยส่งสัญญาณ 11. การตั้งหางตรงและม้วนปลายหางเป็นรูปคำถามหรือการใช้หางพันรอบขาเพื่อทักทายแม่ของเขาด้วยความร่าเริงและจูบอำลาด้วย 12. การใช้จมูกมาสัมผัสใบหน้าหรือการแตะที่ริมฝีปากเพื่อสำรวจก่อนที่ต่างฝ่ายจะหลับฝันดีหลานเอ๋ยถ้าเรื่องราวที่ยายเล่ามานี้ทำให้หลานรู้สึกอิ่มเอมใจและมองเห็นความหมายในดวงตาของเจ้าเหมียวที่บ้านได้ลึกซึ้งขึ้นยายก็อยากเชิญชวนให้หลานได้ช่วยแบ่งปันเรื่องราวความน่ารักของลูกๆสีขาของหลานลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยนะจ๊ะบอกเล่าให้ยายฟังทีว่าเจ้าเหมียวของหลานมีกี่สัญญาณที่บอกว่ารักหลานสุดหัวใจและอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้เพื่อนฝูงคนรักแมวคนอื่นๆได้รับฟังด้วยเพื่อเป็นการสร้างบุญสัมพันธ์และส่งต่อความเมตตาธรรมสีขาให้ขยายวงกว้างออกไปยิ่งเราแบ่งปันความรักสันติสุขในใจเราก็ยิ่งเพิ่มพูนนะหลานนะแต่อย่าเพิ่งลุกไปไหนล่ะยายยังมีบทสรุปสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของการเป็นแม่แมวมาเล่าให้ฟังในตอนจบเพราะความรักนี้ยังมีแง่คิดที่ลึกซึ้งไปถึงการใช้ชีวิตของมนุษย์เราด้วยซึ่งยายจะขมวดปมให้ฟังในตอนต่อไปจ้ะบทสรุปแห่งความกตัญญูและบทเรียนชีวิตจากเสียงฝีเท้าเบาๆในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายของตำนานความรักระหว่างแม่และลูกสีขากันแล้วนะหลานรักตลอดเวลาที่เรานั่งคุยกันบนแคร่ไม้แห่งนี้ยายได้คลายปมสัญญาณทั้ง12ประการตั้งแต่ 1. การนวดหรือการทำท่าฝนเล็บลงบนตัวเราจนถึง 12. การใช้จมูกมาสัมผัสใบหน้าสิ่งที่ยายอยากให้หลานจดจำให้มั่นไม่ใช่แค่พฤติกรรมของแมวแต่มันคือหัวใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ขนหนานุ่มเหล่านั้นแมวได้สอนให้เรารู้จักความหมายของการอยู่กับปัจจุบันขณะการรักใครสักคนอย่างหมดหัวใจโดยไม่มีข้อแม้และการแสดงความกตัญญูที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่สุดคนโบราณท่านมักจะเปรียบเปรยเสมอว่าแมวคือพระโพธิสัตว์ในร่างสัตว์ที่มาเพื่อทดสอบความเมตตาในหัวใจมนุษย์เมื่อไรที่หลานสามารถผ่านด่านความเย่อหยิ่งความเอาแต่ใจของเขาจนเขายอมแสดงสัญญาณ 5. การส่งเสียงครางครืดหรือเสียงกรนในลำคอและ 7. การนอนหงายโชว์พุงและยอมให้สัมผัสส่วนท้องไส้หลานได้นั่นหมายความว่าหลานได้พัฒนาจิตใจจนมีความอ่อนโยนและนิ่งสงบพอที่สัตว์ป่าจะไว้วางใจได้บทเรียนนี้หลานสามารถเอาไปปรับใช้กับคนรอบข้างได้เช่นกัน
ความอดทน ความเข้าใจ และการให้โดยไม่หวังผล คือรากฐานของความสุขที่แท้จริงจำไว้เถิดว่า การที่เขา6การเดินตามติดแจไปทุกหนทุกแห่ง และ10การเลือกที่จะนอนหลับเคียงข้างหรือนอนทับบนตัวเรา มันคือการย้ำเตือนว่าในโลกที่วุ่นวายนี้ หลานยังมีชีวิตเล็กๆที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่อยู่ที่การได้เห็นเจ้าเหมียว 11การตั้งหางตรงและม้วนปลายหางเป็นรูปคำถาม วิ่งมารับที่หน้าประตูบ้าน และได้สบตากับเขาในขณะที่เขาการจ้องตาแล้วค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆเพื่อบอกรักหลานก่อนเข้านอนแค่นี้ชีวิตคนเราก็สมบูรณ์เพียงพอแล้วสุดท้ายนี้ยายมะลิขออวยพรให้หลานและเจ้าเพื่อนสีขาของหลานมีความสุขสมบูรณ์มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและมีบุญสัมพันธ์ที่มั่นคงยืนยาวสืบไปขอให้ทุกครั้งที่หลานลูบหัวเขาหลานได้รับพลังแห่งความเมตตาที่เย็นชื่นใจและขอให้ความรักนี้เป็นแสงสว่างนำทางให้หลานเป็นคนที่มีจิตใจสูงยิ่งขึ้นไปนะหลานรักวันนี้ยายเล่าจนดวงตะวันลับขอบฟ้าแล้วถึงเวลาที่ต้องไปดูแลเจ้าเหมียวที่หลังบ้านแล้วล่ะไว้มีโอกาสหน้าเราค่อยมานั่งคุยกันใหม่นะจ๊ะ